ค่ะก็จะเป็นสูตรพิเศษซึ่งมีที่เดียวในประเทศไทยของเปานางเอกนี่นะคะจะเป็นสูตรแคลอรี่ต่ำไขมันน้อย ซึ่งโอก็พัฒนาสูตรด้วยตัวเองเออเคยได้รับรางวัลชมเชยระดับประเทศนะคะในการแข่งขันผลิตภัณฑ์นวัตกรรมอาหารแห่งประเทศไทยประจำปี 2565 ก็จะได้ในส่วนของรับประกันว่าซาลาเปาของเราเนี่ยครีเอทได้อร่อยด้วยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ